สวัสดีครับช่วงนี้มีคำถามเข้ามานะครับว่าเรื่องของคอเลสเตอรอลนะครับว่าเรากินสเตตินเนี่ยมันจะไม่ดีจริงหรือเปล่าแล้วก็มีบางคนไปได้ยินคำว่า LDL type B นะครับหรือ pattern B มานะครับแล้วก็สงสัยว่ามันคืออะไรนะครับมันเป็นเช่นนั้นจริงหรือไม่นะครับแล้วสเตตินเนี่ยมันไม่มีประโยชน์จริงหรือเปล่าวันนี้ผมก็เลยอยากจะมาไขข้อข้องใจเรื่องนี้ให้ฟังนะครับพบกับผมนะครับนายแพทย์ธนียวันนะครับเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมอยากจะแนะนำดรโรนัลด์คราวส์นะครับซึ่งผมได้แปะงานของท่านไว้ให้ดูในลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปของผมด้วยนะครับท่านโรนัลด์คราวส์นะครับเป็นคนที่วิจัยในเรื่องของคอเลสเตอรอลมาตั้งแต่ประมาณ 4-50 ปีที่แล้วนะครับแล้วก็เป็นคนที่นำการตรวจ LDL คอเลสเตอรอลและคอเลสเตอรอลต่างๆเข้ามาสู่วงการทางการแพทย์นอกเหนือจากนี้ท่านยังเป็นคนที่ตรวจพบว่าความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจโรคหลอดเลือดต่างๆเนี่ยนะครับมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับค่า LDL คอเลสเตอรอลเพียงอย่างเดียวแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับปริมาณของอนุภาค LDL หรือที่เรียกว่า LDL particle รวมทั้ง LDL size ก็คือขนาดของ LDL ที่มีอยู่ในคนคนนั้นด้วยนะครับโดยท่านพบว่าถ้ามี LDL ขนาดเล็กเป็นจำนวนมากนะครับหรือที่เรียกว่าเป็น small dense LDL นะครับคือเล็กมีความหนาแน่นสูงนะครับเป็น LDL ที่มีความเล็กและมีความหนาแน่นสูงและมีจำนวนอนุภาคมากๆนะครับพวกนี้จะถือว่ามีความเสี่ยงต่อโรคหลอดเลือดต่างๆมากมายนะครับท่านเป็นคนที่นำการตรวจ LDL particle เข้ามาสู่วงการทางการแพทย์ดังนั้นงานวิจัยของใครก็แล้วแต่นะครับจะต้องอ้างอิงของท่านนะครับผมก็อ้างอิงของท่านเช่นกันแล้วก็ผมติดตามเรื่องนี้มานานแล้วนะครับและเป็นเรื่องที่เราไม่ได้เป็นเรื่องใหม่เลยนะครับเรารู้กันมาตั้งนานแล้วเพียงแต่ว่าเวลาที่ท่านไปตรวจไขมันเวลาตรวจประจำปีเนี่ยนะครับตอนตรวจเนี่ยส่วนใหญ่100 ทั้ง 100นะครับจะตรวจ LDL-C หรือที่เรียกว่า LDL cholesterol นะครับจะไม่ได้ตรวจ particle แล้วไม่ได้ตรวจ LDL size นะครับดังนั้นท่านอาจจะไม่รู้ในตรงนี้นะผมก็เลยอยากจะมาอธิบายตรงนี้ว่าไอ้พวกเนี้ยทั้งหมดมันมีความเป็นมาอย่างไรผมอาจจะพยายามอธิบายซ้ำๆย้ำนิดนึงนะครับเพราะว่าเรื่องนี้มันอาจจะเข้าใจยากสำหรับบางคนนะครับLDL คืออะไร LDL นะครับย่อมาจาก low density lipoprotein นะครับ low density ก็คือความหนาแน่นต่ำ lipoprotein ก็คือมาจากคำสองคำคือ lipo คือไลปิดคือไขมันนะครับแล้วก็โปรตีนก็คือโปรตีนนะครับดังนั้น LDL เนี่ยมันจะมีส่วนประกอบ2ส่วนด้วยกันก็คือมีไขมันและโปรตีนเป็นส่วนประกอบนะครับโดยไขมันที่อยู่ในตัวมันเนี่ยก็จะมีทั้งคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์นะครับและส่วนที่เป็นโปรตีนก็คือตัวที่เรียกว่าเอโปไลโปโปรตีนนะครับตรงนี้เนี่ยนะครับมันก็เลยการที่เราเข้าใจเรื่องของ LDL คอเลสเตอรอลมันเป็นตัวไม่ดีตัวเลวนะครับก็ไม่ผิดสัทีเดียวนะครับแต่มันก็ไม่ถูกสัทีเดียวเช่นกันเพราะว่ามันมีรายละเอียดที่มากกว่านั้นก็คือใน LDL เนี่ยจะมีคอเลสเตอรอลมีไตรกลีเซอไรด์และมีเอโปไลโปโปรตีนนะครับเอโปไลโปโปรตีนเนี่ยจะเป็นตัวที่เอาไว้เป็นตัวเหมือนกับตัวไปเกาะกับตัวรับของเซลล์ต่างๆนะครับเพื่อที่จะเอาตัวไลโปโปรตีนตรงนี้ไปใช้ประโยชน์นะครับ LDL เนี่ยมันมีหน้าที่เอาพวกไตรกลีเซอไรด์ไปส่งให้ตามเซลล์ต่างๆแล้วก็มีบางส่วนที่เป็นคอเลสเตอรอลก็ไปส่งให้กับเซลล์ต่างๆที่มันจำเป็นต้องใช้ด้วยนะครับมันก็จะไปตามนี้นะฮะทีนี้มันมีรายละเอียดที่มากไปกว่านั้นนะครับ LDL มันมาจากไหนมันมาจากไหนนะครับจุดเริ่มต้นของไขมันเนี่ยมันอยู่ที่ตับเรานี่นะครับแล้วก็มีส่วนหนึ่งคือเรากินเข้าไปนะครับไขมันเนี่ยจะมาจาก2 อย่างด้วยกันคือ1เรากินเข้าไปอันที่2คือร่างกายเราสร้างขึ้นมานะครับเวลาที่เรากินเข้าไปนะครับคือเรากินคาร์โบไฮเดรตกินไขมันพวกนี้เนี่ยนะครับมันเข้าไปในเซลล์ของลำไส้ที่เราดูดซึมเสร็จปุ๊บแล้วนะครับมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปเป็นตัวที่ใช้ในการขนส่งพวกไขมันพวกนี้ชื่อว่าไคโลไมครอนไคโลไมครอนก็จะเหมือนกับพวก LDL เมื่อกี้นี่แหละครับคือมันจะใหญ่มากๆนะครับข้อแรกคือไคโลไมครอนเนี่ยใหญ่ที่สุดในบรรดาที่ทั้งหมดที่ผมจะพูดในวันนี้นะครับแล้วก็จะประกอบไปด้วย3ส่วนหลักๆก็คือไตรกลีเซอไรด์คอเลสเตอรอลและเอโปไลโปโปรตีนนะครับแต่ว่าอาจจะเป็นเอโปไลโปโปรตีนที่เป็นคนละชนิดกับตัวอื่นก็ได้นะครับถ้ามีหมอเข้ามาฟังตัวนี้เอโปไลโปโปรตีนจะเป็นเอโปไลโปโปรตีน B48 นะครับเราไม่ต้องสนใจว่ามันคือ B อะไรก็แล้วแต่นะ B48 มันเป็นความยาวของเอโปไลโปโปรตีนซึ่งมีความยาวเพียงแค่ 48% ของเอโปไลโปโปรตีนทั้งหมด
พูดง่ายๆเท่านี้ละกันไม่ลงลึกนะครับแล้วตัวเนี้ยไคโลไมครอนมันก็จะมีหน้าที่ขนส่งเอาพวกไขมันต่างๆนะครับไปไว้ที่เซลล์ต่างๆแล้วก็เข้าไปสู่ตับแล้วก็เอาทุกอย่างไปไว้ที่ตับเนี่ยมันก็จะมีหน้าที่ในการสังเคราะห์พวกไขมันขึ้นมานะครับมันจะสังเคราะห์ตัวหนึ่งชื่อว่า VLDL very low density lipoprotein นะครับ very low ก็แปลว่ามีความหนาแน่นต่ำมากๆเลยนะครับ very low density lipoprotein เนี่ยจะเป็นโปรตีนที่ใหญ่เป็นอันดับ2นะครับไคโลไมครอนเนี่ยใหญ่เริ่มเทิมเลย VLDL เนี่ยอยู่ตรงกลางเล็กลงมาหน่อยหนึ่งแต่ก็ยังใหญ่นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นตัวเนี้ย VLDL เนี่ยมันจะเอาไตรกลีเซอไรด์ไปส่งให้ตามที่ต่างๆนะครับพอไตรกลีเซอไรด์มันหายไปเรื่อยๆตัวมันก็จะหดเล็กลงมีความหนาแน่นเพิ่มขึ้นนะครับก็จะกลายไปเป็นตรงกลางเรียกว่า IDL หรือ Intermediate Density Lipoprotein นะครับก็อยู่ตรงกลางนะแล้วพอมันปล่อยเอาไตรกลีเซอไรด์ออกไปเรื่อยๆเสร็จปุ๊บมันก็จะเล็กลงอีกคราวนี้แหละครับมันจะกลายไปเป็น LDL Low Density Lipoprotein นะครับแล้วพอเราเจาะลึกเข้าไปในแต่ละโมเลกุลคือในแต่ละ VLDL มันก็จะแบ่งเป็นขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดเล็กIDL ก็แบ่งเป็นขนาดใหญ่ขนาดเล็กถ้าเป็นตัว LDL ที่เรากำลังพูดถึงนี่นะครับมันก็มีแบ่งขนาดเลยขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดเล็กขนาดเล็กมากนะครับและไอ้ขนาดนี่แหละครับที่มีความสำคัญเขาพบว่าดร. โรนัลด์ คราวส์เนี่ยนะครับแล้วก็หลายๆนักวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์พบว่าใน LDL เนี่ยนะครับถ้ายิ่งมันโมเลกุลเล็กเท่าไหร่เนี่ยยิ่งไม่ดีถ้ามันเล็กเนี่ยนะครับมันจะมีโอกาสที่โมเลกุลของมันเนี่ยจะไปเกาะตามหลอดเลือดนะครับก่อให้เกิดการอักเสบแล้วก็ไปอุดตันตามที่ต่างๆเกิดโรคหลอดเลือดโรคหลอดเลือดหัวใจโรคหลอดเลือดสมองหรือโรคหลอดเลือดแดงตามขาต่างๆเพิ่มขึ้นมาได้นะครับแต่ถ้ามันเป็นโมเลกุลใหญ่คือ LDL ที่โมเลกุลโตๆเนี่ยนะครับไม่มีปัญหามันไม่มีปัญหานะครับและที่สำคัญคือตัว LDL ที่มันเป็นขนาดใหญ่เนี่ยนะครับมันจะโดนดึงออกไปจากกระแสเลือดได้เร็วกว่านะครับทำให้มันไม่ค่อยก่อปัญหาฟังดีๆนะครับมันไม่ค่อยก่อปัญหาแปลว่ามันก่อปัญหาได้นะครับแต่มันไม่ค่อยก่อปัญหามากนะครับแต่มันก่อปัญหาได้นะฮะต่างกันตรงนี้นะครับแล้วพอมันกลายไปเป็นโมเลกุลเล็กๆก็คือมันโดนดึงเอาไตรกลีเซอไรด์ออกไปเรื่อยๆมันเล็กมากๆนะครับตรงเนี้ยเขาจะเรียกว่า small dense lipoprotein เป็นไลโปโปรตีนตัวที่เล็กจิ๋วนะครับแล้วก็มีความหนาแน่นสูงนะครับพวกนี้มันจะโดนดึงออกไปจากกระแสเลือดได้ยากกว่าไม่ได้หมายความว่ามันดึงออกไปไม่ได้นะครับมันดึงได้ยากกว่านะครับแล้วปกติมันจะหายไปจากกระแสเลือดได้โดยตัวหนึ่งซึ่งชื่อว่า LDL receptor นะครับก็คือเป็นตัวรับของ LDL นั่นเองอยู่ที่ตับนะครับมันจะหน้าตาเหมือนมืออย่างเงี้ยนะครับแล้ว LDL ลอยมาปุ๊บมันก็เกาะตรงนี้แล้วก็จะดึงเข้าไปไว้ในตับนะครับแล้วทีนี้ LDL แต่ละประเภทนะครับคือ LDL ขนาดที่มันใหญ่ที่มันอยู่ตรงกลางแล้วก็ที่มันเล็กนะครับมันจะมีโอกาสในการจับกับตัวรับเนี่ยไม่เท่ากันถ้าเป็นตัวใหญ่มันจับง่ายมันก็โดนดึงออกไปจากกระแสเลือดได้ง่ายแต่ถ้ามันเป็นขนาดเล็กเนี่ยมันจับแล้วมันไม่ค่อยอยู่นะครับมันก็โดนดึงออกไปได้ยากและไอ้แบบเล็กๆเนี่ยนะครับที่จะมีปัญหาดังนั้นปัจจุบันเราทราบว่าถ้ามีขนาด LDL ที่เป็นขนาดเล็กเยอะนะครับไม่ดีนะครับแล้วนี่เองที่เรียกว่า pattern B นะครับมันมี2 pattern A pattern B นะครับเพราะว่าดร. คราวส์เนี่ยเขาเจอว่ามีคนอยู่กลุ่มหนึ่งนะครับที่ LDL ก็ไม่สูงนะครับเช่น LDL ได้100นะครับแต่คนกลุ่มหนึ่งเนี่ยขนาด LDL 100แล้วก็ยังมีโรคหัวใจโรคหลอดเลือดต่างๆเขาก็สงสัยว่าทำไมมันถึงเป็นเช่นนั้นนะครับก็เลยไปวิเคราะห์ออกมาว่าในคนที่ LDL เนี่ยคอเลสเตอรอล LDL เนี่ยไม่สูงนะครับได้แค่100เองนะฮะแล้วไปลงตรวจดูซิว่ามันเกิดอะไรขึ้นเขาเจอว่าคนกลุ่มที่มีโรคหลอดเลือดหัวใจโรคหลอดเลือดสมองโรคหลอดเลือดต่างๆเนี่ยนะครับมีขนาด LDL ที่เล็กมากแล้วก็มีจำนวนอนุภาคของ LDL หรือที่เรียกว่า LDL particle จำนวนมากนะครับเมื่อเทียบกับคนอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งค่าคอเลสเตอรอล LDL เนี่ยเท่ากันเป๊ะเลยนะฮะแต่คนกลุ่มนั้นที่ไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นเกี่ยวข้องกับโรคหัวใจและหลอดเลือดพวกนั้นน่ะ LDL ของเขาตัวโตกว่าแล้วก็มีอนุภาคจำนวนน้อยกว่าด้วยนะครับนี่ก็เลยเป็นที่มาต่างๆในการที่มีคำแนะนำออกมาเลยนะครับว่าเราจะต้องหันไปสนใจในแง่ของขนาดของ LDL และจำนวนอนุภาคของ LDL เพราะว่ามันมีการนำไปสู่การก่อโรคได้นะครับคำถามต่อมาก็คือ
แล้วอย่างนี้เนี่ยเวลาที่เราไปตรวจร่างกายตามปกติแล้วเราตรวจไขมันเนี่ยนะครับเนื่องจากผมบอกว่าเขาไม่ได้ตรวจหาตัวอนุภาคหรือ particle แล้วก็ไม่ได้ตรวจดูขนาดด้วยเขาตรวจแต่คอเลสเตอรอล LDL คอเลสเตอรอลอย่างเดียวซึ่ง LDL คอเลสเตอรอลเนี่ยหมายความว่าอะไรมันตรวจเพียงแค่ส่วนหนึ่งของ LDL อะครับ LDL มันมี3ส่วนใช่ไหมครับมีคอเลสเตอรอลมี apolipoprotein แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นไตรกลีเซอไรด์นะครับเขาตรวจแค่ตัวคอเลสเตอรอลอย่างเดียว LDL คอเลสเตอรอลอย่างเดียวเลยนะครับมันไม่ได้บอกอะไรเลยถามว่าจะมีโอกาสรู้ได้ไหมว่าตัวท่านเนี่ยมี LDL ขนาดเล็กอยู่เยอะไหมมี particle อยู่เยอะไหมมันก็มีตัวหนึ่งซึ่งพอจะใช้ได้นะครับคือค่าเขาจะตรวจค่าไตรกลีเซอไรด์แล้วก็ค่า HDL นะครับให้ท่านเอาค่าไตรกลีเซอไรด์หารด้วย HDL นะฮะถ้ามันมีปัญหาก็คือตัวค่าเนี้ยมันเยอะกว่า2นะครับคือหมายความว่าถ้าท่านมีไตรกลีเซอไรด์เยอะๆแล้วมี HDL น้อยๆเนี่ยไม่ดีนะครับดังนั้นถ้าตัวตั้งมันสูงมากๆกับตัวหารมันน้อยมากๆค่าตัวนี้จะยิ่งเยอะเข้าไปใหญ่นะครับโดยถ้ามันค่าเกิน2เนี่ยก็มีความสัมพันธ์กับการที่ถ้าสมมุติว่าในกรณีที่เลือดของท่านเนี่ยเอาไปวิเคราะห์ดูจำนวนอนุภาคของ LDL แล้วก็ขนาดของ LDL เนี่ยมักจะเจอว่าท่านเนี่ยนะครับมีอนุภาคเยอะและขนาดของ LDL น้อยนะครับพอจะใช้เป็นตัวแทนในการบอกได้นะครับแต่ว่าไม่ 100% เต็มนะครับไม่ 100% เต็มสามารถที่พอจะใช้คำนวณได้คร่าวๆนะครับถ้าเกิดว่าเราไปเจอว่าโอ้ท่านมีไตรกลีเซอไรด์สูงมากๆนะครับแล้วก็ค่า HDL ของท่านต่ำมากๆเนี่ยโอกาสที่ท่านจะมี LDL ตัวเล็กที่มีขนาดหนาแน่นสูงแล้วก็ตัวเล็กเนี่ยแล้วก็มีจำนวนอนุภาคเยอะๆเนี่ยมีสูงขึ้นแล้วท่านก็แปลว่าท่านเนี่ยมีโอกาสเสี่ยงในการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจหลอดเลือดสมองแล้วก็หลอดเลือดตามเส้นเลือดแดงใหญ่ๆเนี่ยสูงขึ้นนะครับนี่ก็คือเป็นวิธีหนึ่งในการประเมินนะครับทีนี้คำถามต่อมาก็คือว่าแล้วถ้าเราเป็นแบบนี้เป็นแบบ pattern B ที่ผมบอกไปเนี่ยแล้วเราจะทำยังไงดีนะครับจะทำยังไงกับมันดีตรงนี้ก็มีที่มาของยาตัวหนึ่งก็คือสเตตินนะครับสเตตินนี่เป็นกลุ่มยานะครับอาจจะมีหลายๆตัวอยู่ในกลุ่มนี้เช่นซิมวาสตาตินพราวัสตาตินโรซูวาสตาตินนะครับหรือแอตโทวาสตาตินหรือตัวไหนก็แล้วแต่นะครับเป็นยากลุ่มที่ใช้กันบ่อยที่สุดนะครับแล้วก็มีข้อได้ประโยชน์ได้เปรียบนะครับเยอะเหมือนกันแล้วแต่ตอนนี้ก็เริ่มมีคนออกมาสงสัยว่ามันไม่ดีหรือเปล่ามันทำให้มีปัญหาไหมจำเป็นจะต้องกินหรือเปล่านะครับแล้วก็บางคนบอกว่าไม่ต้องกินด้วยซ้ำไปนะครับไปทำอย่างอื่นนะครับเช่นไปกินคีโตก็ไม่ต้องกินก็ได้นะครับมันมีข้อที่ท่านจะต้องเข้าใจตรงนี้แล้วก็ท่านดร. โรนัลด์ คราวส์เนี่ยก็เตือนไว้ในวิดีโอของท่านเลยนะครับซึ่งผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ดูว่าท่านเตือนไว้ว่าอะไรนะครับต้องเชื่อท่านนะครับเพราะว่าท่านเนี่ยเป็นคนที่ทำงานวิจัยเรื่อง LDL มาตั้งแต่ตอนแรกที่ค้นพบในโลกนี้เลยนะครับตั้งแต่แรกจนปัจจุบันนี้ท่านก็ทำอยู่นะครับดังนั้นผมจะอ้างอิงงานวิจัยของท่านเป็นหลักเลยนะครับเราเข้าใจตรงนี้ก่อนสเตตินเนี่ยนะครับมันไปนำหน้าที่อะไรมันไปบล็อกเอนไซม์ตัวหนึ่งชื่อว่า HMG-CoA reductase นะครับในตับนะครับเอนไซม์ตัวนี้มันเป็นเอนไซม์ที่เอาไว้สร้างคอเลสเตอรอลนะครับถ้าเราไปบล็อกมันเนี่ยนะครับก็จะเป็นการบล็อกการสร้างคอเลสเตอรอลพอไม่มีคอเลสเตอรอลเนี่ยค่า LDL ของท่านก็จะต่ำลงอันนี้ตรงไปตรงมานะครับแต่มันไม่ได้ทำแค่นั้นครับผลของมันไม่ได้อยู่แค่การลดคอเลสเตอรอลเท่านั้นสเตตินเนี่ยเราเจอว่ามีผลอื่นๆเพิ่มอีกเยอะเลยในแง่ของการลดการอักเสบตามที่ต่างๆนะครับแล้วก็ถ้าสมมุติว่าท่านมีพวกสิ่งอุดตันต่างๆตามเส้นเลือดที่ไปเกาะแล้วก็ก่อให้เกิดการอุดตันของเส้นเลือดนั้นได้นะครับถ้าไอ้ของอุดตันแบบนี้มันหลุดออกไปแล้วไปอุดตามหลอดเลือดหัวใจของท่านก็จะเกิดกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดหรืออะไรพวกนี้ต่างได้สเตตินเนี่ยมันไปช่วยทำให้ไอ้นี่มันไม่หลุดออกไปนะครับเขาเรียกว่าเป็นการ stabilize ไอ้พวก plaque ต่างๆที่เกาะอยู่ตรงผนังหลอดเลือดนะครับพวกสิ่งอุดตันต่างๆมันไปให้มันไม่หลุดออกมาแล้วก็ไปอุดตันนะครับสเตตินมีหน้าที่ตรงนี้ด้วยแล้วก็มีหน้าที่อีกหลายๆอย่างเลยที่นอกเหนือไปจากการลดคอเลสเตอรอลในร่างกายหรือที่เราเรียกกลุ่มนี้ว่า pleiotropic effect นะครับคือผลที่นอกเหนือไปจากการลดคอเลสเตอรอลนะครับนี่คือผลประโยชน์ของสเตตินและที่สำคัญคือมีงานวิจัยแบบมากมายมหาศาลเลยนะครับแล้วก็ดร. โรนัลด์ คราวส์ถ้าท่านฟังเขาบ่อยๆนะครับก็บอกเลยนะครับว่าผลของสเตตินเนี่ยมันชัดเจนมากในคนที่จำเป็นจะต้องใช้สเตตินนะครับมันลดโอกาสเกิดหลอดเลือดปัญหาต่างๆทั้งหัวใจสมองแล้วก็ที่ต่างๆได้
เยอะมากๆนะครับถ้าใช้ถูกต้องคือ 30-40% ลดลงไปเลยนะครับลดลงเยอะนะครับแล้วถามว่าถ้าอย่างนั้นอ่ะคนไหนที่ต้องใช้แล้วปกติหมอจะดูยังไงในเมื่อหมอไม่ได้ดู particle analysis ทุกรายนะครับวิธีก็คือข้อแรกนะครับเราจะดูเรื่องของโอกาสในการเกิดหลอดเลือดหัวใจอุดตันหลอดเลือดสมองอุดตันนะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ท่านสามารถไปคำนวณได้เองเลยนะครับมันจะเป็นท่านก็เอาใส่อายุใส่เพศเชื้อชาตินะครับความดันค่า LDL คอเลสเตอรอลค่าอะไรพวกนี้ใส่เข้าไปในนั้นแล้วก็กดคำนวณมันก็จะคำนวณออกมาให้ว่าโอกาสในการเกิดโรคของท่านเนี่ยมันมากน้อยแค่ไหนแล้วก็การใช้สเตตินจะมีประโยชน์หรือไม่นะครับปกติเราใช้วิธีแบบนี้นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยวิธีนี้มันเป็นวิธีที่ดีนะครับแต่ก็มีคนที่ออกมาค้านอย่างอื่นนะครับซึ่งผมจะเล่าต่อไปอีกแป๊บหนึ่งนะครับเรื่องของการใช้ particle analysis เนี่ยดร. โรนัลด์ คราวส์บอกว่าไม่ได้จำเป็นจะต้องใช้ทุกรายนะครับใช้โดยเฉพาะถ้าเราต้องการดูความเสี่ยงให้ลึกลงไปอีกโดยเฉพาะคนที่มีประวัติเสี่ยงเยอะๆนะครับแล้วก็มีปัญหาในแง่ของการที่ LDL ในของเขาปกติดีแต่ว่ามันดูไม่ค่อยปกติแล้วเช่นว่ามีประวัติครอบครัวนะครับทำไมอายุน้อยแล้วมีโรคหัวใจมีอะไรพวกนี้นะครับถ้าสมมุติว่าท่านมีเบาหวานมีโรคหัวใจมี LDL คอเลสเตอรอลที่สูงมากๆเลยนะครับการใช้สเตตินยังได้ประโยชน์มากอยู่นะครับทีนี้ข้อถกเถียงมันอยู่ตรงไหนข้อถกเถียงมีคนไปได้ยินมาจากบางที่ว่าการใช้สเตตินเนี่ยอาจจะทำให้มีปัญหาได้นะครับแล้วก็ปัญหาอะไรบ้างเช่นบางคนอาจจะมีกล้ามเนื้อที่มันอักเสบได้ในเป็นผลข้างเคียงบางคนนะไม่ได้ทุกคนนะครับแล้วก็บางคนที่มีความเสี่ยงในการเป็นเบาหวานอาจจะเกิดเบาหวานขึ้นมาได้ในอนาคตนะครับแต่ถ้าท่านมีความจำเป็นจะต้องใช้มันจริงๆเนี่ยไม่มีปัญหาใช้ไปได้เลยนะครับไม่ได้เกิดปัญหาถ้าท่านเป็นเบาหวานอยู่แล้วการใช้ก็จะมีประโยชน์เหมือนกันนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่แค่ลดคอเลสเตอรอลอย่างเดียวแต่มันไปลดการอักเสบต่างๆของร่างกายด้วยนะครับปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับเรารู้ว่าแพทเทิร์นหรือรูปแบบของไขมันที่ไม่ดีที่ก่อให้เกิดโรคคือมีไตรกลีเซอไรด์สูงมี HDL ที่ต่ำนะครับแล้วก็มี LDL particle หรืออนุภาคของ LDL เยอะมากๆแล้วก็ตัวเล็กๆนี่คือแพทเทิร์นที่ไม่ดีนะครับหรือที่เราเรียกว่าแพทเทิร์น B ก็มีวิจัยของท่านโรนัลด์ คราวส์ตรงนี้ออกมาอีกรอบหนึ่งก็คือว่าถ้าเราให้กินอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตต่ำเช่นพวกอาหารคีโตนะครับคีโตเจนิกไดเอทจะเกิดอะไรขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันจะไปเปลี่ยนแพทเทิร์น B ให้กลายไปเป็นแพทเทิร์น A ซึ่งเป็นกลุ่มที่ว่าดีนะครับดีต่อโรคต่างๆของหัวใจนะครับเวลาเรากินคีโตเจนิกไดเอทเนี่ยงานวิจัยของดร. โรนัลด์ คราวส์เนี่ยเขาจะติดตามคนไข้ไปทั้งหมด2 ปีด้วยกันนะครับสิ่งที่เขาเจอก็คือว่า LDL ที่ตัวเล็กเนี่ยมันจะกลายไปเป็นแบบตัวใหญ่เยอะขึ้นนะครับพาร์ติเคิลที่มีเยอะๆเนี่ยมันจะลดลงนะครับแล้วก็ไตรกลีเซอไรด์มันจะลดลง HDL มันจะเยอะขึ้นอันนี้ถือว่าดีนะครับแล้วคนก็เลยไปใช้งานวิจัยของท่านนี่แหละครับไปต่อยอดว่าอย่างนั้นท่านถ้าเรากินคีโตเจนิกไดเอทเข้าไปเยอะๆแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งซึ่งเราจะเจอเลยนะครับแน่ๆเลยนะครับ LDL คอเลสเตอรอลนะครับ LDL คอเลสเตอรอลมันจะเพิ่มขึ้นอันนี้เป็นปกตินะครับของการกินคีโตนะครับเพิ่มขึ้นนิดหน่อยไม่เป็นไรในงานวิจัยของท่านนะครับการกินคีโตเจนิกไดเอททำให้ LDL คอเลสเตอรอลของคนที่อยู่ในงานศึกษาของท่านที่ติดตามมา2 ปีเนี่ยเพิ่มขึ้นแต่ไม่สูงมากนะครับอยู่ที่ประมาณ130ไม่เกินนี้นะครับมีคนที่ตีผลงานวิจัยตรงนี้ผิดแล้วก็ไม่ได้ดูค่า LDL คอเลสเตอรอลในงานของท่านด้วยนะครับเขาตีความผิดยังไงนะครับเขาตีความผิดที่ว่าถ้าเรากินตัวคีโตเจนิกไดเอทเยอะๆแล้วนะครับแล้วเจอว่าค่า LDL คอเลสเตอรอลเนี่ยขึ้นไป170 180 200ไม่เป็นอะไรหรอกเพราะว่ามันเป็น LDL อนุภาคที่โตไม่ใช่อนุภาคที่เล็กแล้วถือว่าไม่อันตรายตรงนี้ดร. คราวส์เนี่ยพูดไว้ชัดเจนเลยนะครับว่าท่านไม่เห็นด้วยกับการตีความแบบนี้นะครับแล้วก็รู้สึกว่าไม่ค่อยสบายใจที่มีคนเอางานวิจัยของท่านไปตีความแบบนี้นะครับเพราะว่าในงานวิจัยของท่าน LDL คอเลสเตอรอลมันไม่ได้ขนาดนั้นนะครับมันต่ำแล้วก็ในกลุ่มของที่ท่านทดลองเนี่ยมีครึ่งที่ได้รับยาสเตตินอยู่นะครับต้องลงไปดูรายละเอียดของงานวิจัยของท่านมีคนได้รับยาสเตตินอยู่นะฮะแล้วท่านบอกว่าแล้วอย่างนี้เนี่ยถ้าเป็นท่านใช้รักษาพวกนี้เขาจะทำยังไงนะครับข้อแรกก็คือถ้า
LDL คอเลสเตอรอลสูงมากๆแบบชัดเจนและมีปัจจัยเสี่ยงต่างๆเช่นเข้าไปคำนวณโรคหัวใจโรคหลอดเลือดต่างๆที่เมื่อกี้ผมบอกให้ไปคำนวณเนี่ยนะครับแล้วมันสูงนะครับหรือมีประวัติครอบครัวที่อายุน้อยแล้วมีโรคหัวใจโรคหลอดเลือดสมองนะครับมีประวัติโรคหลอดเลือดส่วนปลายมันตีบตันไปแล้วนะครับกลุ่มพวกเนี้ยถ้าคอเลสเตอรอล LDL คอเลสเตอรอลสูงท่านให้ยาสเตตินไปเลยท่านรักษาเลยนะครับแล้วก็การกินทีโจเจนิกไดเอทนะครับถ้า LDL มันขึ้นไปสูงมหาศาลขนาดนั้นนะมันก็ไม่ดีนะครับแล้วเหตุผลที่ว่ามันไม่ดีคืออะไรจำไว้อย่างหนึ่งนะครับ LDL อย่างที่ผมบอกไปนะครับมีโมเลกุลใหญ่แล้วก็เล็กๆลงมาเรื่อยๆไอ้พวกเล็กๆเนี่ยไม่ดีนะครับพวกใหญ่ๆเนี่ยโอเคพวกใหญ่ๆเนี่ยนะครับมันจะถูกเคลียร์ไปจากเลือดได้เร็วมากกว่าแบบเล็กนะครับมันก็เลยไม่เกิดปัญหาแต่ไม่ใช่มันไม่เกิดปัญหาเสมอไปถ้ามันมีเยอะมันก็เกิดปัญหาได้อยู่ดีนะครับมันก็เกิดปัญหาได้อยู่ดีนะฮะดังนั้นการใช้ particle analysis ทุกๆอย่างเนี่ยจะมีประโยชน์ก็ต่อเมื่อค่า LDL ของท่านเนี่ยมันอยู่ปริมๆอยู่ปกติเลยหรือมันอาจจะสูงไปนิดนึงแล้วท่านสงสัยว่าท่านจะมีความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจมากไปกว่าปกติหรือเปล่าต้องทำอะไรเพิ่มไปมากกว่าปกติหรือเปล่าก็ต้องดูตรงนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าไปกิน ketogenic diet แล้วค่า LDL มันสูงมากๆแล้วไม่น่าจะมีปัญหาอันนี้ไม่ใช่นะฮะเพราะว่า LDL ขนาดใหญ่เนี่ยสุดท้ายมันก็กลายเป็นขนาดเล็กได้เหมือนกันนะครับนะเพราะว่าโดยปกติ LDL ขนาดใหญ่จะโดนตับเคลียร์ออกไปนะครับเอาไปไว้ในตับเอาออกจากเส้นเลือดนะครับถ้าท่านมีจำนวนไม่มากมันก็โดนเคลียร์ออกไปได้หมดไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้ามันมีมากเลยเต็มไปหมดเลยนะครับต่อให้เคลียร์ให้ตายยังไงนะครับมันก็จะมีเหลืออยู่ดีแล้วพอมันมีเหลือสุดท้ายมันก็จะกลายเป็นตัวเล็กอยู่ดีนะครับแล้วพอมันกลายไปเป็นตัวเล็กได้อยู่ดีตัวนี้ความเสี่ยงในการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจต่างๆก็จะตามมาทันทีนะครับดังนั้นตรงนี้เป็นสิ่งที่ดร. โรนัลด์ คราวส์เนี่ยก็เตือนไว้เลยนะครับว่าคนที่กิน super low carb diet นะครับหรือ low carbohydrate diet แล้วก็กินketogenic diet เยอะๆเนี่ยนะครับโอกาสที่เจอ LDL เนี่ยที่มันสูงเกินกว่าปกติเยอะๆเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ท่านสบายใจแล้วก็ปล่อยไว้เฉยๆนะครับนะฮะถ้าท่านที่เข้าใจงานวิจัยตรงนี้แล้วก็ติดตามท่าน โรนัลด์ คราวส์แล้วก็ไปอ่านงานวิจัยจริงๆอ่านจริงๆนะครับไม่ได้คิดตัวเองนะครับท่านจะรู้เลยว่าตรงนี้เป็นจุดบอดของหลายๆคนที่เอางานวิจัยของท่านน่ะโดยเฉพาะพวกที่โปรในด้านของการกินคีโตนะครับเอาไปใช้เพราะว่าหลายๆคนบอกว่าเนี่ยกินคีโตแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเบาหวานคุมได้ง่ายขึ้นอันนี้ไม่เถียงนะครับนี่ถูกต้องนะครับเบาหวานคุมได้ง่ายขึ้นคุมได้ดีขึ้นนะครับอาจจะลดยาเบาหวานได้ด้วยนะครับไขมันเกาะที่ตับลดลงนะครับหรือที่เรียกว่าเป็น non-alcoholic fatty liver นะครับดีขึ้นอันนี้ถูกต้องนะครับผลค่าไขมันต่างๆดีขึ้นนะครับแต่จะมีคนอยู่กลุ่มหนึ่งนี่แหละครับที่กิน ketogenic diet แล้วคอเลสเตอรอลที่เป็น LDL เนี่ยมันสูงมากๆพวกนี้ไม่ดีนะแต่ถ้ามันไม่สูงมากไม่มีปัญหาอะไรนะครับถ้าแบบ130 150อะไรเงี้ยถือว่าโอเคอยู่ยังไม่ได้ถือว่าน่ากลัวอะไรนะครับแต่ถ้ามันสูงจน160 170เนี่ยท่านก็แนะนำว่าอันนี้ไม่ปกติแล้วนะครับน่าจะมีปัญหาอะไรบ้างบางอย่างซึ่งซ่อนอยู่ในตัวร่างกายของท่านเพราะว่าระบบของไขมันเนี่ยมันไม่ใช่แค่คอเลสเตอรอลไขมันไตรกลีเซอไรด์แล้วก็โปรตีนต่างๆมันมีการผิดปกติของต่างๆตัวต่างๆได้เช่นตัวรับ LDL นะถ้าตัวรับ LDL เสียปุ๊บค่า LDL เนี่ยมันสูงเยอะขึ้นในเลือดเลยนะครับแล้วก็ที่ผมบอก LDL เนี่ยมันมีตัวหนึ่งก็คือ apolipoprotein นะครับคือ apolipoprotein ที่อยู่บน LDL เนี่ยมันจะชื่อว่า apolipoprotein B100 ถ้าตัวนี้มีปัญหาถ้ามันมีปัญหาเมื่อไหร่แล้วก็ LDL จะไม่ถูกดูดซึมเข้าไปในตับแล้ว LDL ในเลือดก็จะสูงขึ้นแล้วคนพวกนี้ก็จะมีโอกาสเสี่ยงในการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจต่างๆได้ต่อให้ LDL มันจะเป็นใหญ่จะเป็นเล็กยังไงคนพวกนี้ก็เกิดอยู่ดีนอกเหนือจากนี้ยังมีพวกมีไลโปโปรตีนแบบแปลกๆนะครับเช่นไลโปโปรตีน A นะครับมันจะมีตัวเครื่องหมายแล้วก็มีตัว A เล็กๆอยู่ข้างในตัวนี้ก็จะเป็นปัญหาได้นะครับทั้งหมดเนี่ยก็คือเป็นตัวที่จะบอกว่าไอ้ค่าไลโปโปรตีนคือ LDL เนี่ยจะบอกว่ามันเป็นคอเลสเตอรอลที่เลวก็คงไม่ใช่ซะทีเดียวแล้วก็คงไม่ผิดซะทีเดียวนะครับมันขึ้นอยู่กับว่าเราต้องไปดูที่ particle size นะครับว่ามันเล็กยิ่งไม่ดียิ่งมีแบบเล็กๆเยอะๆยิ่งไม่ดีแล้วก็มีจำนวนมากก็ไม่ดีแล้วถ้ามันระดับรวมๆมากๆแล้วมันสูงขึ้นมากๆในร่างกายก็ไม่ดีเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยปัจจุบันเนี่ยนะครับวิธีที่เราใช้ในการรักษาคนไข้เนี่ยเราจะประเมินความเสี่ยงก่อนเลยนะครับแล้วถ้าความเสี่ยงไหนที่เราแก้ได้แก้นะครับแก้ไปก่อนนะครับ
ถ้ามีเบาหวานมีไขมันอย่างอื่นสูงเช่นไตรกลีเซอไรด์สูงมากๆ HDL ต่ำมากๆนี่ต้องแก้นะครับคนที่สูบบุหรี่ก็ต้องงดแน่ๆนะครับคนที่มีประวัติครอบครัวเยอะๆนะครับเช่นอายุน้อยแล้วก็มีโรคหลอดเลือดหัวใจโรคเลือดสมองพวกนี้มันแก้อะไรไม่ได้นะครับแต่เรารู้ว่าคนพวกนี้มีความเสี่ยงสูงมากๆนะครับนอกเหนือจากนั้นก็คนกลุ่มพวกนี้เราต้องคิดและถ้าเกิดคนที่เคยมีโรคหลอดเลือดหัวใจมาแล้วโรคหลอดเลือดสมองมาแล้วการกินสเตตินได้ประโยชน์ทันทีนะครับได้ทันทีถ้าท่านไม่กินก็ไม่มีปัญหานะครับมันเป็นสิทธิ์ของท่านแต่ว่าท่านก็อาจจะมีปัญหาในอนาคตได้นะครับนี่คือสิ่งที่เราต้องเข้าใจนะครับแล้วถ้าเราไปทำการลดคาร์โบไฮเดรตนี่มันจะช่วยได้มากๆนะครับการลดคาร์โบไฮเดรตเป็นการลดไตรกลีเซอไรด์ในร่างกายแล้วก็ลดไขมันโดยรวมของร่างกายทำให้ทุกๆอย่างมันจะดูดีขึ้นถ้าการทำแบบนั้นการทำคีโตเจนิกไดเอทหรือการลดคาร์โบไฮเดรตมากๆไปเพิ่มโปรตีนหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับจริงๆงานวิจัยของดร. คราวส์เนี่ยนะครับที่เขาบอกว่าคนสามารถเปลี่ยนจากแพทเทิร์น B ซึ่งไม่ดีกลายไปเป็นแพทเทิร์น A ได้ดีเนี่ยเขาไม่ได้เพิ่มการกินไขมันนะครับแต่เขาไปเพิ่มการกินโปรตีนแล้วก็ไปลดปริมาณคาร์โบไฮเดรตนะถ้าไปดูงานจริงๆนะครับไปลดคาร์โบไฮเดรตแล้วก็เพิ่มโปรตีนนะจากคาร์โบไฮเดรตสักประมาณผมจำไม่ได้ว่าประมาณสัก50 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยลดลงไปเหลือประมาณ20 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วก็เพิ่มโปรตีนเป็น30%ส่วนค่าไขมันเนี่ยกินอยู่ที่ประมาณ30%เหมือนเดิมนะครับไปเพิ่มไปลดตรงเนี้ยนิดๆหน่อยๆนะครับงานของท่านนะครับเป็นแบบนี้นะครับถ้าทำแบบนี้มันถือว่าเขาพบว่าช่วยมากๆนะครับแล้วก็อย่างที่บอกถ้าเราดูเรื่องพวกนี้มันมีรายละเอียดเยอะแยะนะงั้นโดยสรุปนะครับเวลาที่เรารักษาคนไข้พวกนี้เราประเมินความเสี่ยงก่อนแก้ไขความเสี่ยงแล้วถ้าเราจะไปกิน low carb diet ช่วยได้นะครับแต่ถ้ากิน low carb diet แล้วค่า LDL มันสูงแบบลอยมากมหาศาลพวกนี้ไม่ถือว่าปลอดภัยนะครับไม่ใช่สามารถเอามาอ้างได้ว่าเป็น LDL โมเลกุลเริ่มเทิมตัวใหญ่ไม่มีอันตรายใดๆทั้งสิ้นอันนี้ไม่ถูกต้องนะครับเป็นการตีความงานวิจัยที่ผิดนะครับท่านก็เป็นคนทำงานวิจัยชนิดนี้เองนะครับแล้วก็เป็นคนบอกมาด้วยนะครับแล้วไม่ใช่สิ่งที่หมอไม่รู้นะครับหมอรู้เรื่องนี้มาตั้งชาติหนึ่งแล้วครับไม่ใช่แบบโอ้ความรู้เราเพิ่งเป็นความรู้ใหม่ไม่ใช่นะครับความรู้พวกนี้มีมา 4-50 ปีแล้วครับ ผมก็ติดตามมาตลอดนะครับแล้วก็รู้ว่ามันใช้ประโยชน์ยังไงบ้างนะครับโอเคถ้าวันนี้ก็เล่ามายาวนิดนึงมันอาจจะเข้าใจยากในบางประเด็นนะครับถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรเรื่องนี้ก็สอบถามมาได้นะครับแล้วผมจะทิ้งลิงก์งานวิจัยต่างๆของดร. โรนัลด์ คราวส์รวมทั้งลิงก์ของ YouTube ที่ท่านเคยเอาไปพูดนะครับในงานต่างๆงานประชุมไว้ให้ทุกท่านไปฟังได้ด้วยตัวเองเลยนะครับว่ามันคืออะไรกันแน่นะครับแต่อาจจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ไม่ครบทุกอย่างเพราะว่ามีเยอะเหลือเกินนะครับงานวิจัยของท่านมันก็มีเป็นร้อยฮะถ้าอยากจะทราบอะไรละเอียดก็อาจจะต้องไปค้นเอาเองนะครับแล้วก็ท่านที่อ่านงานวิจัยเก่งๆนะครับแนะนำว่าเข้าไปนี่เลยครับ PubMed นะครับเว็บไซต์ PubMed นะครับ PUBMED นะครับแล้วก็ไปค้นชื่อท่านเลยครับ Ronald Krauss ขึ้นมาเต็มไปหมดเลยครับเรื่องเกี่ยวข้องกับไลโปรตีนนะครับแล้วท่านก็ไปหาอ่านได้เอาเองนะครับเพราะว่าสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดวันนี้ก็เอามาจากท่านนี่แหละครับโอเควันนี้ก็เท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ